บางสิ่งไม่ได้จากเราไปหรอกมันแค่เบาเสียจนลมพัดพาไปเพื่อให้เราวางใจและยิ้มให้กับความว่างเปล่าอย่างเข้าใจชีวิตบางชีวิตเหมือนช่วงเปลี่ยนฤดูเย็นไปหน่อยสำหรับฤดูร้อนอบอุ่นเกินไปสำหรับฤดูฝนและไร้เหตุผลพอที่จะเรียกมันว่าฤดูหนาวในห้วงเวลานั้นมักมีใครบางคนกำลังเรียนรู้ว่าการไม่ยึดถือการไม่คาดหวังและการไม่อยากย้อนเวลาคืออิสรภาพของลมหายใจอย่างแท้จริงเรื่องในค่ำคืนนี้คือเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งผู้ที่เคยเชื่อว่าความรักที่ดีจะไม่เปลี่ยนไปจนวันหนึ่งเธอได้พบกับกลิ่นของสายลมโชยที่พัดพาเธอไปพบความจริงอีกบทที่งดงามไม่แพ้รักเลยนิทานธรรมะชื่อเรื่องกลิ่นไอรักสายลมโชยณชายฝั่งทะเลเล็กๆแห่งหนึ่งที่ไม่ปรากฏบนแผนที่ท่องเที่ยวมีคาเฟ่ไม้หลังหนึ่งตั้งอยู่บนเนินทรายร้านนี้มีชื่อว่าดั่งคลื่นสีครามซัดบนหาดทรายขาวเป็นร้านที่เสิร์ฟเครื่องดื่มกับเค้กโฮมเมดและวิวทะเลเต็มตาผู้เป็นเจ้าของร้านคือหญิงสาวชื่อน้ำฟ้าครั้งหนึ่งน้ำฟ้าเคยมีความรักกับชายหนุ่มผู้ชื่นชอบกลิ่นลมทะเลทั้งคู่เคยสัญญากันว่าจะเปิดร้านเล็กๆด้วยกันณที่แห่งนี้แล้วใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายริมทะเลที่ไม่มีใครรู้จักแต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้เดินจากไปโดยไม่มีคำล่ำลาน้ำฟ้าใช้เวลาหลายปีซ่อมหัวใจของตัวเองด้วยการใช้เวลาเริ่มเรียนรู้สูตรขนมสูตรใหม่จากทักษะที่เธอมีอยู่แล้วผสมผสานกับความรักในการทำขนมเค้กจนเธอได้ขนมเค้กสูตรใหม่จากแรงบันดาลใจที่ครั้งหนึ่งเธอเคยเจ็บปวดแล้วยอมรับมันด้วยความเข้าใจ เป็นขนมเค้กครีมนมกลิ่นวานิลา มีการตกแต่งหน้าเค้กด้วยครีมสดกลิ่นวานิลาอย่างหอมหวานที่ทำเป็นรูปชายหาดสีขาวและโรยเกล็ดขนมปังเล็กๆสีครีมอ่อนให้เป็นเสมือนเม็ดทรายบนชายหาดสลับกับครีมนมสีฟ้าครามเป็นรูปคลื่นทะเลที่กระทบชายหาดสีขาวบริสุทธิ์ ทุกครั้งที่เธอได้อบขนมหอมกลิ่นนมวานิลาแล้วบรรจงตกแต่งหน้าเค้กด้วยความหมายที่เข้าใจธรรมชาติของคลื่นทะเลที่ซัดเข้าหาฝั่งตลอดเวลาที่ชีวิตยังคงดำเนินต่อไปเหมือนเธอได้ให้โอกาสตัวเองในการทำความเข้าใจธรรมชาติของชีวิต เชกเช่นเดียวกันกับขณะที่บรรจงตกแต่งหน้าเค้กอย่างมีสมาธิสติและความอ่อนโยนกับใจตัวเองอีกครั้งเช้าวันนี้น้ำฟ้าได้อบขนมสูตรใหม่ที่คิดค้นและวางขายเป็นครั้งแรกหลังจากซุ่มฝึกฝนและทดลองชิมไปหลายครั้งจนได้รสชาติ และรูปแบบที่เธอต้องการแล้วเค้กสูตรนี้น้ำฟ้าเธอตั้งชื่อไว้เช่นเดียวกับร้านว่าดั่งคลื่นสีครามซัดบนหาดทรายขาวในขณะที่เธอตักแบ่งเค้กเป็นชิ้นๆเพื่อเตรียมไว้สำหรับการขายอยู่นั้น
ได้มีชายหนุ่มนักท่องเที่ยวผมสีบรอนซ์แววตาคมเข้มหลงทางผ่านมาเขาพูดทักทายน้ำฟ้าเป็นภาษาอังกฤษก่อนจะถามทางเธอว่าเขาต้องการไปดูวิวที่มีทิวทัศน์ประมาณนี้ครั้งเมื่อเขายังเป็นเด็กเขาเคยมาเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวและครั้งนี้เขาได้เป็นชายหนุ่มนักผจญภัยเต็มตัวแล้วเลยอยากกลับมาอีกเพราะหลงรักในเสน่ห์ของสายลมเสียงคลื่นและกลิ่นทะเลที่โชยตลอดทั้งวันเขาพยายามอธิบายให้เธอเข้าใจน้ำฟ้าได้บอกทางให้ชายหนุ่มอย่างคนที่คุ้นเคยในพื้นที่นี้เพราะเธอก็ได้ใช้ชีวิตอยู่บนชายฝั่งแห่งนี้มาตั้งแต่ยังเป็นเด็กเช่นเดียวกันขณะที่ทั้งคู่พูดคุยสนทนาอยู่นั้นชายหนุ่มผมบรอนซ์ก็เหลือบไปเห็นเค้กก้อนหนึ่งอยู่ในตู้โชว์แล้วเอ่ยเสียงดังอย่างประหลาดใจว่าเค้กนั่นสวยเหมือนจริงเลยผมขอเหมาทั้งปอนด์เลยนะเขาได้กลับไปพร้อมกับเค้กทั้งปอนด์ที่เธอเพิ่งอบเสร็จใหม่ๆและวางขายเป็นครั้งแรกยามเมื่อสายลมโชยโบกพัดยอดมะพร้าวริมชายหาดสั่นไหวตามแรงลมผสมผสานเสียงคลื่นทะเลซัดชายฝั่งน้ำฟ้าก็ยังคงเตรียมร้านและอบเค้กดังเช่นเคยลูกค้าไม่มากนักแต่ก็มีแวะเวียนมาตลอดทั้งวันจนเกือบค่ำขณะที่เค้กเหลือชิ้นสุดท้ายน้ำฟ้าเธอได้เตรียมเก็บร้านเหมือนทุกวันแต่จู่ๆก็มีเด็กผู้หญิงผมสีบรอนซ์อายุประมาณ7 ขวบวิ่งเข้ามาในร้านอย่างซุกซนเธอกระตุกชายกระโปรงของน้ำฟ้าแล้วชี้ไปที่เค้กชิ้นสุดท้ายนั้นน้ำฟ้าเธอยิ้มอย่างอ่อนโยนก่อนจะจัดเค้กใส่กล่องให้โดยไม่คิดเงินแล้วเพราะเค้กก้อนนี้เหลือชิ้นสุดท้ายโดยที่เธอไม่คิดจะขายแล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นสายหัวไม่รับฟรีแต่จะจ่ายเงินน้ำฟ้าเธอยิ้มอย่างเข้าใจแล้วรับไว้ก่อนจะหยิบนมสดบรรจุขวดแถมให้เด็กผู้หญิงคนดังกล่าวแล้วเธอก็กระโดดท่าทางดีใจก่อนวิ่งหายไปทางหน้าร้านและในวันหนึ่งต่อมาขณะที่ร้านกำลังวุ่นวายกับลูกค้าร้านน้ำฟ้าเป็นที่รู้จักและขายดีมากด้วยเหตุมาจากรสชาติและความหอมกลุ่นกลิ่นนมวานิลาที่อบอวลในปากของคนที่เคยได้ลิ้มลองเค้กที่ชื่อว่าดังคลื่นสีครามซัดบนหาดทรายขาวจัดได้ว่าเป็นเมนูยอดฮิตของลูกค้าที่แย่งกันมาซื้อทานที่ร้านบ้างก็เหมากลับบ้านเป็นปอนด์จนลูกค้ารายอื่นต้องอดใจรอแล้วกลับมาซื้อในวันต่อไปน้ำฟ้าเธอขมักเขม้นในการทำงานที่ร้านคาเฟ่วันแล้ววันเล่าจนเธอลืมเรื่องราวความเจ็บปวดในอดีตจนหมดสิ้นโดยไม่รู้ตัวและเหลือไว้แค่ความทรงจำดีๆที่เคยมีต่อกันของคนเก่าอย่างเข้าใจแต่ในขณะเดียวกันเธอก็ลืมเอะใจในบางสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่แทบทุกวันที่เธอเปิดร้านคือมักจะมีเด็กผู้หญิงผมสีบรอนซ์คนเดิมที่ชอบแวะเวียนมาซุกซนและทานเค้กร้านของเธอแทบวันเว้นวันเลยทั้งที่เด็กผู้หญิงคนนี้ดูลักษณะท่าทางน่าจะเป็นคนต่างถิ่นเสียด้วยซ้ำจนเมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือนเด็กผู้หญิงคนดังกล่าวได้หายไปไม่ได้มาสั่งเค้กร้านเธอกินเธอจึงเริ่มเอะใจและคิดถึงแปลกๆแต่แล้วก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาค่อยๆเดินเข้ามาในร้านในช่วงที่ลูกค้าไม่พลุกพล่านมากนัก
เขาพูดเป็นภาษาไทยไม่ชัดมากนักแต่จับใจความได้ว่าร้านนี้หอมกลิ่นทะเลอบอวลดีนะครับหอมไปถึงเค้กชิ้นนั้นเลยครับชายหนุ่มพูดพลางชี้ไปยังเค้กในตู้ที่ตกแต่งด้วยรูปคลื่นทะเลบนชายหาดขาวน้ำฟ้ายิ้มให้ก่อนจะเอ่ยว่ารับสักชิ้นไหมคะรับรองอร่อยไม่ลืมเลยค่ะชายหนุ่มนิ่งแล้วเอ่ยเบาๆชิ้นเดียวคงไม่พอหรอกครับผมเป็นคนกินเก่งซะด้วยสิน้ำฟ้าทำหน้าชงนแต่ก็ยิ้มกบเกลื่อนไปพลางก็เดินไปรับออเดอร์ลูกค้าอีกโต๊ะที่เพิ่งเดินเข้ามาแล้วกลับมาเตรียมเครื่องดื่มที่เคาน์เตอร์ชายหนุ่มคนนั้นมองหน้าน้ำฟ้าแล้วอมยิ้มก่อนจะมีเด็กผู้หญิงผมบรอนด์วิ่งเข้ามาอย่างซุกซนร่วมโต๊ะกับชายหนุ่มแล้วพูดกับชายหนุ่มเป็นภาษาอังกฤษว่าพ่อคะเมื่อไหร่จะพาพี่ผู้หญิงคนนี้ไปอบขนมที่บ้านเราคะเด็กผู้หญิงชี้ไปที่น้ำฟ้าขณะที่ชายหนุ่มก็แอบยิ้มแก้มแดงเงียบๆไม่ได้ตอบอะไรลูกสาวก่อนจะลุกเดินไปกระซิบถามน้ำฟ้าเบาๆที่เคาน์เตอร์ขณะจัดขนมใส่จานอย่างปราณีตเป็นภาษาไทยว่าจะเป็นการรบกวนไหมถ้าผมต้องการแม่ครัวประจำบ้านของผมตลอดชีวิตน้ำฟ้าตาโตท่าทางตกใจแต่แก้มแดงร้อนเผาไปทั้งหน้าหญิงสาวนึกในใจนี่เรากำลังถูกเขาจีบอยู่หรือนี่ทั้งคู่สบสายตากันทันใดนั้นความทรงจำบางอย่างก็หลั่งไหลเข้ามาน้ำฟ้าจำเขาได้แล้วเขาคือชายหนุ่มนักท่องเที่ยวผมบรอนด์แววตาคมเข้มที่เคยหลงทางผ่านเข้ามานั่นเองและนั่นคงเป็นลูกสาวตัวน้อยของเขาที่แวะเวียนมาอุดหนุนเป็นประจำหลังจากที่ทั้งคู่ได้พูดคุยกันอย่างจริงจังจึงเข้าใจและรู้ว่าชายหนุ่มเขาแอบมาส่งลูกสาวให้ลงมาซื้อเค้กบ่อยๆโดยที่เขาเพียงแค่แอบเฝ้ามองอยู่ห่างๆเพราะยังไม่กล้าที่จะเปิดใจเช่นเดียวกันเพราะชายหนุ่มเองเมื่อหลายปีก่อนที่จะกลับมาท่องเที่ยวณชายฝั่งแห่งนี้เขาเองก็ได้ผ่านการหย่าร้างกับภรรยามาและปิดใจตัวเองลงเช่นกันจึงได้ให้โอกาสและเวลาเยียวยาจิตใจด้วยการทำสิ่งที่เขาชอบนั่นคือการผจญภัยกับทิวทัศน์ที่งดงามในความทรงจำครั้งเมื่อยังเป็นเด็กและตอนนี้เขาก็ได้ซื้อบ้านบนชายฝั่งแห่งนี้อาศัยอยู่กับลูกสาวมาเป็นระยะเวลาสักพักใหญ่จึงได้ฝึกพูดภาษาไทยไว้บ้างโดยเฉพาะประโยคจีบเธอนั่นเองน้ำฟ้าฟังอย่างเข้าใจและมองตายิ้มให้กันโดยทั้งคู่ไม่รู้เลยว่าคนทั้งร้านรวมถึงลูกสาวของเขาเองก็หันมองแล้วพากันยิ้มแก้มแดงละเลือกันทั่วหน้าความผิดหวังในความรักไม่ใช่จุดจบของความสามารถในการรักและบางครั้งความรักที่เราสูญเสียอาจคืนกลับมาในรูปแบบของความเข้าใจไม่มีใครเดินผ่านสายลมโดยไม่สะเทือนแต่ทุกคนล้วนสามารถปล่อยให้สายลมพัดผ่านไปได้โดยไม่ต้องยึดถือมันไว้ในความเงียบของลมทะเลในกลิ่นหอมของเค้กวานิลาเนื้อนุ่มและในลมหายใจของใครบางคนที่เคยเจ็บยังมีบางอย่างค่อยๆหอมขึ้นใหม่อีกครั้งกลิ่นไอของรักที่ไม่ต้องยึดติดแต่ยังคงโชยอยู่ภายในใจได้อย่างอบอุ่นหากได้วางมันลงอย่างอ่อนโยนไม่ใช่ความเฉยเมยแต่คือความเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนมีเวลาของมันรัก
ก็มีวันมา และมีวันที่ต้องจากไป แต่ใครจะรู้ว่าไม่นานมันจะกลับมาอีกครั้งไหม เหมือนดั่งคลื่นสีครามที่กระทบหาดทรายขาวและสายลมโชยของกลิ่นหอมกลุ่นนมวานิลาบนหน้าเค้กเนื้อนุ่ม บาลีปิดท้าย โยธัมมังปัสสติ โสมังปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นย่อมเห็นเราตถาคต ความหมายลึกซึ้งในบริบทของความรัก เมื่อเรามองอีกฝ่ายด้วยธรรมะ คือด้วยปัญญาและความเข้าใจ และไม่ยึดมั่นถือมั่น ความรักจะไม่กลายเป็นความครอบครอง แต่จะกลายเป็นพื้นที่ให้ใจได้เติบโต เมื่อเห็นธรรมในใจของกันและกัน เราจึงเห็นกันและกันอย่างแท้จริง